ไปดูพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะคะคุณผู้ชมที่พัดผ่านจังหวัดขอนแก่นค่ะส่งผลทำให้หลังคาสระว่ายน้ำถูกแรงลมพัดปลิวได้รับความเสียหายนะคะในขณะที่กำลังมีการแข่งขันบาสเกตบอลค่ะถือว่าบุกออกไปสั่นละ หลังคาสระว่ายน้ำพัดปิวขณะที่กำลังแข่งบาสกีฬาหีหมายังวะ เล่นได้นะสิถูก โอ้ยมันสิสู้จังไหนล่ะหนู บัตรคิดบอก มาสิไปกับสิไปนะ ซอสเสียงอะไรทำเรียบร้อย เอาไว้